ตัว LC เนี่ยเพื่อเป็นหลักการประกันโดยให้ธนาคารทั้งสองของประเทศทั้งผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยเป็นคนกลางในการรับผิดชอบในการจ่ายเงินกันใช่ไหมคะซึ่งถ้ามี LC ปุ๊บเนี่ยผู้ขายก็ต้องส่งสินค้าที่ถูกต้องให้ผู้ซื้อผู้ซื้อก็ต้องทำการชำระเงินที่ถูกต้องให้กับผู้ขายสวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP 7 แล้วค่ะอย่างรวดเร็วทราบว่าน้องนัทเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับ LC ที่จะมาถามอ้อยด้วยใช่ไหมคะเชิญเลยเตรียมมานิดหนึ่งครับก็อย่างที่ทราบว่า LC นะครับสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทใช่ไหมครับก็คือเพิกถอนได้กับเพิกถอนไม่ได้ทีนี้ผมน่าสับสนนะครับว่าทำไมมันถึงมี2ประเภทจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า LC ที่เป็นแบบเพิกถอนได้เนี่ยไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามันเสี่ยงทั้งผู้ซื้อกับผู้ขายโดยปกติแล้วทุกวันนี้ที่พี่อ้อยเจอเนาะเขาจะใช้เป็นแบบเพิกถอนไม่ได้เพราะว่าเมื่อเรามีการตัดสินใจในการซื้อขายของแล้วก็ควรจะแบบให้ถูกต้องตรงไปตรงมาเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้การที่ LC ที่แบบเพิกถอนได้เนี่ยมันก่อผลยังไงบ้างในภายหลังซึ่งจริงๆพี่อ้อยไม่ได้มีความมั่นใจหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของเพิกถอนได้เพราะว่าปกติเราไม่เคยใช้ในกันในตลาดเพราะฉะนั้นขอพูดถึงเรื่องการเพิกถอนไม่ได้ดีกว่าหรือที่เราเรียกกันว่าrevocable LC ค่ะทีนี้อยากจะย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าหากท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะครับว่าเธอกับท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในประเภทใดให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นประเภทที่เพิกถอนไม่ได้ใช่ค่ะใช่เพราะว่าทางธนาคารเนี่ยเขาจะเป็นคนตัวกลางในการจัดชำระเงินแทนผู้ซื้อนะคะผู้ซื้อที่เป็นคนเปิด LC ไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะถือยึดกันโดยพฤตินัยว่าคือการเพิกถอนไม่ได้อย่างนี้ค่ะทีนี้นะครับหรือเมื่อกี้คือการแบ่งประเภทแบบเพิกถอนได้และไม่เพิกถอนไม่ได้ใช่ไหมครับมีอีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะแบ่งก็คือแบ่งตามลักษณะการเก็บเงินที่จะเป็นในเรื่องของ LC at site หรือ usage LC นะครับอยากให้พี่อ้อยช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงได้ค่ะก็เอากระบวนการคร่าวๆก่อนถ้าเป็น LC at site หมายความว่าเมื่อผู้ขายเนี่ยทำการส่งสินค้าให้กับทางลงเรือหรือว่าขึ้นเครื่องบินไปละเพื่อที่จะเตรียมเอกสารให้มาขายกับทางธนาคารเนี่ยเราจะเรียกกันว่า bank negotiation ซึ่งทางผู้ขายเนี่ยเขาจะต้องได้มี invoice นะคะใน packing list แล้วก็ BL หรือ airway bill แล้วก็เอกสารอื่นๆตามที่ทางผู้ซื้อต้องการระบุมาใน LC อย่างเช่น insurance นะคะหรือว่าเป็น certificate of origin พวกนี้เอกสารพวกนี้เนี่ยเขาจะเตรียมให้พร้อมเสร็จแล้วก็เอามาส่งมอบที่ธนาคารของผู้ขายซึ่งมีการตกลงกันล่วงหน้าอยู่แล้วกับผู้ซื้อว่าเราจะใช้ธนาคารอะไรมีระบุระยะเวลากำหนดในการชำระเงินไหมครับพี่อ้อยก็จะมีค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะระบุไว้กี่วันนะที่น้องนัดดูมานะถ้าผมจะไม่ผิดเป็น 5-10 วัน5-10 วันใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นการโปรเทคของผู้ขายด้วยว่าเพราะของมันเดินทางไปถึงที่ปลายทางแล้วเนี่ยถ้าเกิดผู้ซื้อเอาของไปโดยที่ยังไม่ชำระเงินก็อาจจะมีปัญหาได้ค่ะแต่ทีนี้อย่าง usage LC เนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่2นะครับเป็นประเภทที่2ค่ะใช่เป็นประเภทที่ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงกันว่าโอเคคุณเอาของผมไปก่อนได้นะผมส่งของให้คุณแล้วผมก็ให้เครดิตเทอมคุณด้วยอาจจะ30-60 วัน90 วันแล้วแต่ทีนี้ผู้ซื้อก็อาจจะคิดว่าถ้าเราได้90 วันเนี่ยโหแจ่มเลยเราสามารถเอาของไปใช้ก่อนใช่ไหมคะในการcash flow ของเราจะได้หมุนได้แต่อย่าลืมนะคะธนาคารเขาก็เตือนมาว่าในการมีล็อกไว้90 วันเนี่ยธนาคารมีค่าธรรมเนียมรายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการใช้ usage LC เนี่ยรบกวนช่วยเปรียบเทียบนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องชำระเป็นค่าธรรมเนียมให้กับทางธนาคารเนี่ยกับค่าที่เราได้การผ่อน90 วันของเราเนี่ยมันสมดุลกันหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยเราจะเสียค่าธนาคารธรรมเนียมธนาคารเนี่ยแพงกว่าดอกเบี้ยที่เราได้จากการยืดระยะการจ่ายชำระค่าสินค้าให้กับผู้ขายก็ได้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะบางคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยฉันมี cash flow ที่ดีขึ้นแต่หารู้ไหมครับลืมดูใช่ค่ะซึ่งทางธนาคารก็เตือนบอกว่าเขาจะมีเรทของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ซื้อหรือผู้นำเข้าเนี่ยลองเทียบดูปรึกษาทางธนาคารก็ได้ว่าถ้าสมมติเราขอไว้3 เดือนก็คือ90 วันเนี่ยเราต้องชำระค่าธรรมเนียมให้กับแบงค์เท่าไหร่ครับผมทีนี้ครับมาถึงคำถามถัดไปครับข้อควรระวังในการเปิด LC กับธนาคารครับผมค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยขั้นตอน
เริ่มเลยเนี่ย ครับ เราต้องเช็คกับทางผู้ขายก่อน อืม ในฐานะของเราผู้ซื้อนะคะว่า ครับ เขาสะดวกที่จะใช้ธนาคารอะไร อืม ที่ปลายทาง ครับ แล้วเราก็ติดต่อธนาคารของเราว่าเราจะมีการซื้อขายผ่าน LC นะ อืม แล้วเราก็จะให้ดีเทลว่าผู้ขายชื่ออะไร มีธนาคารชื่ออะไร แล้วทางธนาคารก็จะธนาคารของเราเนี่ยก็จะออกเป็น draft LC มาให้เราก่อน ครับ ในนั้นก็จะระบุตามที่เราต้องการทุกอย่างว่าสินค้าคืออะไรราคาเท่าไหร่ แล้วก็เราต้องการให้ชิปเมนต์มาถึงเมื่อไหร่ อืม ระบุไปแล้วเราส่ง draft ตัวนี้ส่งกลับไปให้ทางผู้ขาย ให้เขาดูว่าเขาโอเคเห็นด้วยกับเราไหมในเงื่อนไขต่าง อืม ๆ ถ้าเขาโอเคเราก็เปิด LC ตัวจริง อืม ที่ในไทยได้เลย เรียกได้ว่าก่อนที่ผู้ซื้อจะเดินทางไปเปิด LC เนี่ยก็จะต้องมีการผมเรียกใช้คำว่าสำรวจหลังบ้านได้ไหมฮะว่าแบบที่มาของผู้ขายเนี่ยน่าเชื่อถือไหม ถูก โร ต้อง งงาน ค่ะ เขาจริงหรือเปล่าเขา ใช่ จะมีการแบบโกหกเราไหมอะไรอย่าง ถูก นี้ ต้อง ถูไหม ค่ะ รับ ซึ่งจริง ๆ แล้วการใช้ LC เนี่ยก็ถือเป็นความมั่นใจระดับหนึ่งของผู้ซื้อ เพราะว่าเราใช้ธนาคารกับธนาคารเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราทั้งฝั่งคนขายแล้วฝั่งคนซื้อ ครับผม ค่ะ ได้เลยครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วครับ climax เลย climax ก็คือขั้นตอนนะครับ ผมตีคร่าวๆว่าประมาณ 11 ขั้นตอนเนาะอย่างสมมติว่าในฐานะผมเป็นผู้ซื้อและพี่อ้อยเป็นผู้ขาย อือฮึ เรากำลัง ค่ะ จะทำ LC กัน ค่ะ โอเค ง่ายๆเลยครับพี่อ้อย ขั้นตอนแรกก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าผมกับพี่อ้อยตกลงกันว่าจะทำ LC เนาะ ค่ะ ขั้นตอนแรกแล้วถัดมาครับพี่อ้อย โอเค สมมุติว่าผมจะทำแล้ว ทุกอย่างละเราทำกันสมมุติเราตรวจมีการคอนเฟิร์ม draft LC เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครับ ทางธนาคารของผู้ซื้อเนี่ยก็จะส่งตัว advising LC ไปที่ธนาคารต้นทางละ ครับ ว่าผู้ซื้อมี LC อืม ตัวนี้มานะ เพื่อให้ผู้ขายเนี่ยทำการส่งสินค้าออกไป ครับผม โอเค แล้วนี่ก็ย้อนมาถึงกระบวนการของผู้ขาย ก็ ละ คือว่า ผู้ขายก็ผลิต และ สิน ส่ง ค้า ออก แล้วก็เอาไปลงเรือหรือขึ้นเครื่องบิน ครับ แล้วก็เตรียมเอกสารต่างๆ ที่ LC ระบุไว้ 4-5 อย่าง ส่งกลับมา แล้วตัวจริงก็ไปขายที่เขาเรียกว่า advising to bank ครับ ก็คือเอาไปขายที่แบงก์ของผู้ขายก่อน ครับ แบงก์ของผู้ขายจะเป็นคนกลางในการส่งเอกสารทั้งหมดหลังจากที่เขาตรวจทานเสร็จแล้วเนี่ยว่าถูกต้องตาม LC ทุกอย่างไม่มีอะไรผิด ครับ ก็จะส่งมาที่ธนาคารหลัก อ่า ธนาคารแม่ของ ทาง ที่ ฝั่ง ของผู้ซื้อ ครับ ของ ผม ทางนักนาฏใช่ค่ะ รับอ่า ธนาคารหลักที่เป็นธนาคารhead office เนี่ย อืม เขาก็จะส่งมาที่ธนาคารสาขาที่น้องนัดเปิดไว้ ครับผม ว่ามีเอกสารเข้ามาแล้วนะ อืม น้องนัดลองดูซิมีอะไรผิดพลาดไหมสินค้าตัวนี้ถูกต้องไหม ครับผม แล้วพร้อมที่จะให้ชำระเงินภายในเมื่อไหร่ ก็จะย้อนกลับมาถึงว่าตัว LC assign ก็คือว่าอาจจะตัดเงิน 5 วัน 7 วัน 10 วัน อืม ถ้าน้องนัดพร้อมน้องนัดก็จะบอกว่าโอเคงั้นตัดเลยครับ ครับ ตอนนี้ของมาถึงเรียบร้อยแล้ว อืม เราพร้อมที่จะออกของละเพื่อจะไม่ให้เกิดค่า storage หรือค่าเลนที่ทางท่าเรือของบ้านเรา ครับ ทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะ endorse ข้างหลังตัว BL อืม นะคะ ครับ endorse ตราแบงก์ธนาคาร ครับ เราก็ไปรับตัว BL ตัวนั้นเนี่ย ครับ มาที่ของเรา อืม แล้วเราก็ endorse ชื่อบริษัทของเราไป ครับ แล้วก็ไปติดต่อรับ DO delivery order จากทางเอเย่นได้ เพื่อที่จะให้ทาง shipping เนี่ยไปดำเนินการออกของ ครับ นี่ขั้น ผม ตอนคร่าวๆค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะ เป็นแค่ตัวกลางระหว่าง ใช่ ธนาคารสมมติว่าผมใช้ธนาคารประเทศไทย และธนาคารประเทศจีนก็ได้เนาะทางธนาคารประเทศเราเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบเอกสารที่ผู้ขายส่งมาให้ว่ามีความถูกต้อง ใช่ถูก ใด ต้อง ๆไหม ใช่ ก่อนที่ธนาคารประเทศเราจะส่งเอกสารมาให้ผมว่าโอเค ผู้ขายนั้นได้มีการส่งสินค้ามาแล้วนะ ผมมีหน้าที่แค่นำเงินไปชำระให้ธนาคารบ้านผม ใช่ เพื่อที่จะทำการนำสินค้าออกมา โอเคตะกี้ที่เราพูดกันถึงเรื่องตัว LC เนี่ย ครับ เพื่อเป็นหลักการประกันโดยให้ธนาคารเราทั้งสองของประเทศทั้งผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ย ครับ เป็นคนกลางในการรับผิดชอบในการจ่ายเงินกัน ครับผม ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามี LC ปุ๊บเนี่ยผู้ขายก็ต้องส่งสินค้าที่ถูกต้องให้ผู้ซื้อ ครับ ผู้ซื้อก็ต้องทำการชำระเงินที่ถูกต้องให้กับผู้ขายตามข้อ ครับ ตกลงค่ะ อาจจะเป็น 60% 70%หรือว่า 100%อันนี้แล้วแต่นะคะ ครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยก็จะกันไว้ที่ 60 เพราะว่ามันจะมีมัดจำไปแล้ว 30ชำระ 60 แล้วส่วนอีก 10%เก็บไว้ว่าดูของถ้าของไม่เสียหายเนี่ยเขาก็ทำการตัดเจอ 10% ที่เหลือเนี่ยส่งให้กับผู้ขายไปก็จบกระบวนการ ครับผม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญเป็นอย่าง ใช่ มากเลย ใช่ นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเกิดผมเป็นผู้ขายเนาะผมมี อือฮึ สิทธิ์ที่จะแบบแอบยัดไส้หรือเปลี่ยน อ่า สินค้า หรือทางพี่อ้อยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ชำระเงินค่าสินค้ากับผมได้เช่นกัน เรียกได้ว่า LC จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการชำระเงินข้ามประเทศนั่นเองนะครับ ถูกต้องค่ะใช่ ครั ค่ะ บผม ซึ่งการเปิด LC ก็ดีอย่างหนึ่งคือเนื่องจากว่าสมมุติเรายังใหม่อยู่ในการซื้อขายเนี่ย อืม เราไม่รู้จักผู้ขายผู้ขายก็ไม่รู้จักเรา เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนกลางในการรับรองว่า อืม มีความปลอดภัยในการซื้อขายทั้งคู่ ใช่ ก็ใช้ LC นี่แหละค่ะ ใช่ ค่ะ ได้เลยนะครับ ค่ะ สำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกเรามาจนถึง EP 7 ค่ะ อันนี้เราพูดถึง ได้เลย LC ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเนี่ยนะคะ สามารถเหมือนเดิมค่ะ ก็คือส่งมาที่คอมเมนต์ด้านล่าง EP ของเรานะคะได้เดี๋ยวเราพยายามตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ